อบอุ่นชื่นมื่นค่ะเมื่อน้องสายฟ้าและน้องพายุฉลองปาร์ตี้วันเกิดปีนี้โตเป็นหนุ่ม3 ขวบแล้วค่ะและล่าสุดค่ะวันที่ 6 กันยายน 2563 ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้องสายฟ้าและน้องพายุซึ่งปีนี้ก็เป็นหนุ่มแล้วค่ะอายุ3 ขวบแล้วซึ่งแม่ชมกับพ่อน็อตก็ปาร์ตี้ฉลองวันเกิดให้กับลูกชายทั้งสองซึ่งก็มีเพื่อนๆและพี่ป้าน้าอาร่วมงานจำนวนมากงานนี้ดูแล้วเด็กๆแฮปปี้สุดๆค่ะมีทั้งเพื่อนเล่นและยังได้ของขวัญอีกมากมายค่ะขณะที่แฟนๆก็ขออวยพรผ่านทางช่องทางต่างๆพร้อมกับติดแฮชแท็กสายฟ้าพายุอีกด้วยงานนี้เราก็ขออวยพรให้น้องสายฟ้าและน้องพายุมีความสุขมากๆนะคะเป็นเด็กดีและเป็นที่รักของทุกคนตลอดไปจ้า Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอาอีกไปเอาอีกเร็วเอาโอเค